กินปลากุ้งอะลูกกุ้งเผาไหมนี่ปูเห็นไหมหอยแครงล้างแล้วสะอาดอ้าปากเลยไม่ตายอันนี้กุ้งเผาเอาป่ะกุ้งอะกินไหมลูกกุ้งแม่น้ำนี่อะไรกุ้งเนาะแช่น้ำแข็งนะปลาหนูจะลงมาทะเลก็มาเดี๋ยวกับข้าวมาแล้วปูอึดหอยแครงเป็นไปดูทะเลกันดีกว่าตอนนี้เราก็อยู่ร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดริมทะเลหาดสุชาดาโอ้โหทำเป็นไม่เคยเห็นทะเลไปเด้น้องบังฝนมาตกไว้เนี่ยดีแล้วนะคะแบบสายไม่เท่าว่านู่นไปนั่งรากไม้ไปน้ำสีดำครับฝนมันตกครับน้ำตรงนี้ดำมันออกจากอ่าวครับน้ำฝนไหลลงมาน้ำเลยสีไม่สวยก็เสียงมันดังดิลมดูดิกระทงสับปะรดพาหัวสับปะรดมาแล้วก็ทูบเทียนปักหัวจุกสับปะรดไม่ใช่กระทงสับปะรดเนี่ยนั่งว่าเนี่ยต้นไม้ต้นโพทะเลไปนั่งเนี่ยนั่งตรงล่างนู่นอันนี้ดินี่นู่นอันนู้นน่ะนั่งได้ข้างในอีกอันนึงอันใหญ่อันเล็กไม่เอาอันใหญ่นั่งอันใหญ่ต้องนั่งอันใหญ่นะป้าจะรู้ไหมนกอะไรต้องนั่งอันใหญ่นี่ที่ป้ากระทงมะพร้าวไหนไหนวะใช่ที่ไหนนู่นเด็กๆเขาเล่นกันอยู่นู่นเขาเล่นกันอยู่นู่นไหนแมงสาบทะเลอ่ะสาบตายแล้วไปยังไปเจ็บตูดบนอะไรที่แมงวีเจ้าส่วนไปเล่นหน่อยเด็กๆเขาเล่นอยู่นี่ก็จะมีซุ้มชาทะเลครับอยู่อีกร้านหนึ่งร้านน้องนิวเงียบๆร้านเจ๊พึ่งรอป้าก่อนรถคนก็จะเยอะรอป้าก่อนรถวิ่งไปวิ่งมาไปเลยเป็นนิดเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวหกล้มหอยแครงอุ้ยแบบนี้ดิตรงนี้กินไหมกุ้งเผาปืดนะเอาป่ะ